เรื่องราวและประสบการณ์แปลกๆในวันนี้เป็นเรื่องของคุณหนุ่มย้อนกลับไปเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วคุณหนุ่มมีอายุประมาณ15 ปีซึ่งในตอนนั้นมีเรื่องที่ทำให้ชีวิตของคุณหนุ่มเปลี่ยนไปหลายอย่างแต่คุณหนุ่มบอกว่าเรื่องที่จำได้แม่นที่สุดและไม่มีวันลืมเลยคือเรื่องของอาม่าพ่อของคุณหนุ่มเป็นพี่ชายคนโตของบ้านเวลาที่มีเรื่องอะไรคุณพ่อก็มักจะต้องเป็นฝ่ายรับผิดชอบหนักอยู่บ่อยครั้งยิ่งพออากงเสียไปอาม่าเลยอยู่คนเดียวคุณหนุ่มกับพ่อและแม่จึงได้แวะเวียนไปเยี่ยมกันบ่อยมากขึ้นแต่พออาม่าเริ่มแก่ตัวลงแกก็เจ็บออดๆแอดๆตามประสาคนแก่จนดูแลตัวเองไม่ได้บรรดาญาติๆก็รีบโบยความรับผิดชอบมาให้พี่ชายคนโตซึ่งก็คือพ่อของคุณหนุ่มนั่นเองเพื่อให้มาดูแลอาม่าแทนช่วงแรกก็มีการสลับผลัดเปลี่ยนเวรกันเพื่อไปดูแลอาม่าจนกระทั่งอาม่าเริ่มเดินลำบากและต้องมีคนคอยเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดเลยกลายเป็นหน้าที่ของบ้านคุณหนุ่มไปโดยปริยายที่บ้านมีห้องว่างอยู่ทุกคนในบ้านเลยคิดว่าให้จัดเป็นห้องของอาม่าและระหว่างนั้นคนในบ้านก็จะคอยวนเวียนเข้าไปช่วยกันดูแลเผื่ออาม่าต้องการความช่วยเหลืออะไรอาจจะช่วยพยุงเข้าห้องน้ำหรืออะไรต่างๆซึ่งห้องของอาม่าก็จะอยู่ติดกับห้องน้ำพอดีคุณหนุ่มบอกว่าตัวเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถึงแม้ว่าช่วงแรกๆจะรู้สึกอึดอัดอยู่บ้างเพราะปกติจะมีกันอยู่แค่3 คนพ่อแม่ลูกแต่พอมีอาม่าเข้ามาอยู่ด้วยจาก3ก็กลายเป็น4เวลากินข้าวที่โต๊ะก็จะต้องมีจานข้าวของอาม่าเพิ่มขึ้นและต้องคอยช่วยป้อนข้าวอาม่าคอยดูแลไม่ให้ติดคอหรือสำลักแต่พอผ่านไปได้สัก 2-3 วันก็ค่อยๆปรับตัวกันได้มากขึ้นแต่อย่างหนึ่งที่ติดอยู่ในใจก็คือตอนก่อนย้ายออกมาจากบ้านใหญ่บรรดาญาติๆที่ได้แวะมาดูกันอยู่บ่อยๆก่อนที่อาม่าจะย้ายบ้านมาที่นี่ก็เคยบอกกับคุณหนุ่มเอาไว้ว่าอาม่ามีบางอย่างที่ดูแปลกไปจากเมื่อก่อนคือตั้งแต่เมื่อเดือนก่อนที่อาม่าไปเจอกล่องใบหนึ่งที่สวนหลังบ้านตอนที่ถามอาม่าก็บอกว่ามีคนมาบอกในฝันว่ามีกล่องใบหนึ่งที่สำคัญตกอยู่ในสวนหลังบ้านและให้อาม่าไปเอามันมาเก็บเอาไว้ทีแรกคุณหนุ่มฟังแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แถมไม่ได้คิดอะไรด้วยเพราะมันก็เป็นแค่กล่องไม่ได้นึกไปถึงเรื่องแปลกๆอะไรพวกนั้นช่วงนั้นคุณหนุ่มก็ใกล้จะสอบแล้วเลยมีเวลาอยู่บ้านมากขึ้นจึงกลายเป็นคนที่คอยดูแลอาม่าในช่วงกลางวันส่วนตอนเย็นก็จะเป็นหน้าที่ของแม่ที่กลับมาจากทำงานคุณหนุ่มเองตอนที่ยังเด็กมากๆก็อยู่กับอาม่าตลอดเลยพอจำได้ว่าอาม่าเป็นคนแบบไหนอาม่าเป็นคนแก่ที่ใจดีพูดเก่งแต่ไม่เคยดุด่าว่าอะไรคุณหนุ่มเลยแม้ตัวคุณหนุ่มเองจะซนแค่ไหนก็ตามแต่ตอนที่อาม่าย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วคุณหนุ่มสังเกตได้ว่าอาม่าแกดูเงียบลงไปเยอะไม่ได้ดูพูดเก่งหรือชวนคนในบ้านคุณหนุ่มคุยเยอะเหมือนเมื่อก่อนเวลาคุณหนุ่มเข้าไปในห้องของอาม่าเพื่อจะเอาน้ำไปให้อาม่าก็ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องปกติของคนแก่ที่จะพูดแต่ละทีก็เหนื่อยเลยกลายเป็นคนเงียบๆคุณหนุ่มบอกว่าในตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าอาม่าจะเป็นอะไรนึกว่าเป็นปกติมาโดยตลอดจนกระทั่งวันหนึ่งคุณหนุ่มเล่าว่าปกติแล้วห้องนอนของคุณหนุ่มเองจะอยู่ชั้นล่างแต่พออาม่าย้ายเข้ามาเลยยกห้องที่อยู่ติดกับห้องน้ำให้กับแกไปแทนทีนี้เวลาจะเข้าห้องน้ำก็ต้องเดินผ่านห้องนอนที่อาม่านอนอยู่ก่อนซึ่งนั่นเป็นครั้งแรกที่คุณหนุ่มได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนกับเสียงคนพูดเมื่อลองเงี่ยหูฟังแล้วเดินไปตามเสียงนั้นถึงได้รู้ว่ามันดังมาจากห้องของอาม่าเด็กดีเธอจะอยู่กับฉันใช่ไหมด้วยความสงสัยคุณหนุ่มเลยแนบหูฟังอยู่กับประตูห้องนอนของอาม่าที่ปิดสนิทอยู่ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ล็อกเพราะที่บ้านตั้งใจเอาไว้ว่าห้องอาม่าจะไม่ลงกลอนเผื่อว่ามีเรื่องฉุกเฉินอะไรจะได้ช่วยกันทันแต่คุณหนุ่มก็ไม่ได้เปิดเข้าไปเพียงแค่ยืนแอบฟังอยู่ข้างนอก
ไม่มีเสียงอะไรตอบโต้กลับมาแต่เสียงที่คุณหนุ่มได้ยินมีเพียงแค่เสียงของอาม่าที่พูดซ้ำๆว่าเด็กดีเด็กดีเหมือนกำลังคุยกับใครสักคนที่น่าจะเป็นเด็กแต่จะเป็นเด็กที่ไหนตอนนั้นตัวคุณหนุ่มเองก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่เมื่อไม่ได้ยินเสียงโต้ตอบคุณหนุ่มก็คิดว่าอาม่าอาจจะนอนละเมอแล้วพูดคนเดียวตอนที่กำลังนอนหลับเพราะตอนนั้นก็เป็นเวลาตี 3กว่าแล้วคุณหนุ่มเลยรีบเข้าห้องน้ำไปทำธุระอะไรให้เรียบร้อยก่อนจะกลับเข้าไปนอนเหมือนเดิมซึ่งตอนขากลับก็ไม่ได้ยินเสียงของอาม่าแล้วเช้าวันต่อมาเป็นวันที่คุณหนุ่มไม่ได้มีเรียนเลยได้อยู่เฝ้าบ้านและดูแลอาม่าตามที่พ่อกับแม่ได้ฝากเอาไว้ซึ่งอาหารก็มีทำเตรียมเอาไว้อยู่แล้วเป็นข้าวต้มทรงเครื่องให้อาม่าได้กินง่ายๆพ่อกับแม่บอกให้คุณหนุ่มพาอาม่าออกมานั่งที่โซฟาในห้องนั่งเล่นบ้างและเปิดทีวีให้ดูแกจะได้ไม่เบื่อทุกอย่างเหมือนจะปกติดีแต่คุณหนุ่มก็เห็นแล้วว่าอาม่าเอากล่องไม้สี่เหลี่ยมที่ดูเหมือนไม้เก่าๆค่อนข้างจะผุพังวางไว้อยู่ที่ตักเลยนึกว่ามันน่าจะเป็นกล่องไม้ที่อาของคุณหนุ่มบอกมาก่อนหน้านี้แต่ก็ไม่เห็นว่าอาม่าจะเปิดกล่องออกแกแค่นั่งเอามือลูบมันเบาๆบนตักของตัวเองคุณหนุ่มเอาหนังสือมานั่งอ่านอยู่ที่อีกมุมหนึ่งของโซฟาซึ่งเป็นโซฟาธรรมดาแต่ของอาม่าคือแบบเอนหลังได้เผื่อว่าแกรู้สึกง่วงก็จะได้งีบหลับไปเลยคุณหนุ่มก็อ่านหนังสือไปด้วยแล้วก็มองปฏิกิริยาของอาม่าไปด้วยจนเริ่มรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ผิดปกติอาม่าไม่คุยอะไรกับคุณหนุ่มเลยไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมามองหรือทักทายอาม่าเอาแต่นั่งเงียบๆแล้วลูบกล่องไม้บนตักของตัวเองเหมือนว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆถึงแม้ว่าคุณหนุ่มจะลุกเอาน้ำมาเทให้อาม่าดื่มหรือเอาข้าวต้มใส่ชามมาให้อาม่าทานก็ไม่มีการเงยหน้ามองสบตาหรือพูดอะไรด้วยเลยวันสองวันแรกที่อาม่าไม่คุยกับใครก็คิดว่าคงจะเป็นปกติเพราะไม่ได้สนิทหรืออยู่กับอาม่าบ่อยเหมือนตอนเป็นเด็กแต่ตอนนี้คุณหนุ่มอดรู้สึกแปลกใจขึ้นมาไม่ได้แล้วคุณหนุ่มลองเริ่มชวนอาม่าคุยแต่เหมือนว่าอาม่าจะสนใจแค่กล่องไม้บนตักพอหิวก็หยิบข้าวต้มมากินตามปกติเหมือนอยู่ในโลกของตัวเองไม่ได้สื่อสารอะไรกับคนอื่นอีกอาม่านั่งยิ้มเม่อๆลูบกล่องไม้ที่ตักของตัวเองอยู่แบบนั้นจนพลอยหลับไปคุณหนุ่มเลยเดินเข้าไปเพื่อจะยกชามข้าวต้มกลับไปวางไว้บนโต๊ะเหมือนเดิมอาม่ายังคงไม่ตื่นแต่กล่องไม้ที่อยู่บนตักของแกมันกำลังจะร่วงลงพื้นอยู่แล้วคุณหนุ่มเลยหยิบมันขึ้นเพื่อจะเอาไปวางไว้บนโต๊ะอย่ามาแตะตอนนั้นคุณหนุ่มหัวใจแทบตกลงไปอยู่ที่ตาตุ่มเพราะเสียงอาม่าร้องดังแล้วจับแขนคุณหนุ่มที่ถือกล่องไม้อยู่ในมือด้วยแรงที่คนแก่ไม่น่าจะมีได้แต่ที่ทำให้ตกใจจริงๆก็คือเสียงร้องของอาม่าที่ไม่ใช่เสียงของอาม่าเลยแต่เป็นเสียงของผู้ชายแรงบีบมือของอาม่าทำให้คุณหนุ่มรู้สึกเจ็บจนต้องปล่อยกล่องใบนั้นกลับลงไปที่เดิมซึ่งอาม่าก็รีบหยิบมาและเอามาวางลูกที่ตักต่ออย่างทนุถนอมคุณหนุ่มจึงรีบถอยออกมาจากตรงนั้นตอนนี้ข้อมือของคุณหนุ่มแดงไปหมดซึ่งไม่น่าเชื่อว่าอาม่าจะใช้แรงขนาดนั้นบีบได้แถมยังทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกด้วยตอนนี้อาม่าดูเหมือนจะกลายเป็นคนละคนกับตอนที่คุณหนุ่มเข้าไปหยิบกล่องไม้นั่นเลยพอพ่อกับแม่กลับมาคุณหนุ่มเลยแอบเข้าไปปรึกษาพ่อว่าอาม่าดูแปลกๆไปแต่พ่อก็เหมือนจะไม่ได้ใส่ใจอะไรเพียงแต่บอกแค่ว่าอาม่าแก่ๆแล้วบางทีก็หลงลืมหรือทำอะไรที่พวกเรามองว่าแปลกไปบ้างแล้วบอกกับคุณหนุ่มว่าอย่าคิดมากแต่คุณหนุ่มเองมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้คิดมากหรือคิดไปเองแน่ๆหลังจากนั้นทุกอย่างก็ยังคงดำเนินต่อไปคุณหนุ่มไม่กล้าไปแตะอะไรของอาม่าอีกเลยแต่ก็ยังต้องช่วยดูแลอาม่าเวลาที่พ่อกับแม่ไม่อยู่บ้านจนวันหนึ่งซึ่งเป็นวันหยุดคุณหนุ่มก็เลยตื่นสายได้
แต่พอจะออกมาตามก็ไม่เห็นอาม่าอยู่ในห้องแล้วคุณหนุ่มเดินตามหาจนทั่วบ้านก็ไม่เจออาม่าเลยมีแต่กล่องไม้ที่อาม่าชอบถือติดตัวไว้ตลอดวางทิ้งเอาไว้บนโต๊ะในห้องนั่งเล่นคุณหนุ่มไม่เคยเห็นมันเปิดออกมาเลยอดที่จะอยากรู้แล้วเดินเข้าไปดูไม่ได้ข้างในนั้นมีซากของแมลงที่ดูน่าขนลุกเต็มไปหมดซากผีเสื้อกลางคืนซากแมลงสาบและตัวอะไรต่อมีอะไรที่ทับถมอยู่บนนั้นบางตัวก็เหลือแต่ลำตัวบางตัวก็มีแต่หัวคุณหนุ่มเห็นแล้วก็ตกใจเพราะรู้สึกขยะแขยงและไม่รู้เลยว่าอาม่าจะเก็บของพวกนี้เอาไว้ทำไมอาม่าปิดประตูห้องน้ำเสียงดังแล้วเดินทำหน้าโกรธออกมาจากห้องน้ำแถมยังเดินชนไหล่คุณหนุ่มไปก่อนจะรีบปิดฝากล่องไม้ใบนั้นแล้วเดินถืออาดๆกลับเข้าไปในห้องคุณหนุ่มรู้สึกว่านั่นไม่เหมือนอาม่าที่เคยรู้จักเลยทีแรกก็มั่นใจว่าอาม่าไม่อยู่ในห้องน้ำแล้วทำไมจู่ๆถึงเดินโผล่ออกมาได้ก็ไม่รู้ทั้งที่อาม่าเองก็แก่แล้วแต่พอเป็นเรื่องกล่องไม้ที่คุณหนุ่มจับต้องมันทีไรอาม่าก็จะดูเปลี่ยนไปเป็นคนละคนทุกทีคุณหนุ่มรีบกลับเข้าห้องของตัวเองและตอนนี้ก็เริ่มกลัวอาม่าของตัวเองขึ้นมาแล้วจริงๆหลังจากนั้นก็ได้ลองเสิร์ชเรื่องซากสัตว์และซากแมลงว่ามันหมายถึงอะไรซึ่งส่วนมากคนที่มีความเชื่อในเรื่องนี้ก็จะบอกไปในทางเดียวกันว่ามันเป็นการติดต่อของวิญญาณกับคนเป็นบางคนก็บอกว่ามันเป็นตัวแทนของคนที่ตายไปแล้วแต่ก็ไม่มีใครที่เคยเจอเรื่องเหมือนที่คุณหนุ่มได้เจอเลยพอตกกลางคืนคุณหนุ่มก็ออกมาหาอะไรกินเพราะทั้งวันก็ได้แต่หมกตัวอยู่แต่ในห้องไม่กล้าออกมาพอตอนดึกก็เลยหิวตอนแรกก็ไม่ได้อยากออกมาสักเท่าไหร่แต่ทนหิวไม่ไหวนอนก็ไม่หลับเลยจำใจต้องเดินออกจากห้องมาซึ่งมันก็ต้องผ่านห้องของอาม่าอีกเหมือนเดิมคุณหนุ่มพยายามกลั้นใจแล้วรีบเดินผ่านจะได้ไม่ต้องหันไปมองแต่ก็เป็นอีกครั้งที่รู้สึกได้ว่าเหมือนถูกชักชวนเสียงประตูห้องของอาม่าเปิดแง้มออกช้าๆในขณะที่คุณหนุ่มกำลังจะเดินผ่านพอดีเหมือนว่าจงใจแต่เพราะเสียงสวบสาบเหมือนคนกำลังกินอะไรแบบตะกระตะกรามก็ทำให้คุณหนุ่มอดใจไม่ได้จนต้องเดินไปแอบมองลอดผ่านช่องประตูที่เปิดแง้มอยู่ภาพที่เห็นนั้นคืออาม่ากำลังนั่งหลังค่อมแบบคนแก่อยู่บนเตียงมือเหี่ยวๆข้างหนึ่งจับกล่องไม้อยู่ส่วนอีกมือสั่นๆกำลังหยิบสิ่งที่อยู่ในกล่องใบนั้นเข้าปากกินไปทีละตัวคุณหนุ่มมองภาพนั้นแบบละสายตาไม่ได้ทั้งที่เหงื่อแตกไปทั้งตัวและขนลุกขึ้นมาถึงหลังคอตอนที่เห็นอาม่าหยิบซากแมลงสาบใส่เข้าปากตัวเองแล้วเคี้ยวเหมือนจะอร่อยตามด้วยซากแมลงอื่นๆที่ชวนอาเจียนอีกหลายตัวภาพนั้นทำให้คุณหนุ่มเองก็เริ่มทนไม่ไหวจนวิ่งหนีกลับเข้าห้องของตัวเองไปแต่ก่อนที่จะก้าวหนีออกมาคุณหนุ่มก็ได้ยินเสียงยานคางของอาม่าที่พูดคนเดียวขึ้นมาว่าเด็กดีฉันกำลังจะตามไปแล้วคุณหนุ่มไม่เข้าใจว่ามันหมายถึงอะไรและไม่อยากจะเข้าใจด้วยพอกลับมาถึงห้องก็อาเจียนใส่ถังขยะจนหมดไส้หมดพุงเรียกได้ว่าอวสานอาหารเย็นเลยทีเดียวและความหิวทั้งหมดที่มีไปก่อนหน้านี้ทำให้ทั้งคืนคุณหนุ่มแทบนอนไม่หลับจะมาง่วงอีกทีก็ตอนที่ฟ้ากำลังจะสางแล้วแต่พอฟ้าเริ่มสางช่วงเวลาประมาณ6 โมงเช้าคุณหนุ่มก็ถูกพ่อเดินเข้ามาปลุกแบบร้อนรนบอกว่าอาม่าเสียแล้วพ่อกับแม่คุณหนุ่มมาเจอช่วงประมาณตี 5กว่าแล้วก็จัดการปิดหน้าศพไปหมดแล้วตอนที่คุณหนุ่มเห็นศพอาม่าบนเตียงกลิ่นเหม็นก็โชยออกมาจนอยากจะอ้วกอีกรอบแต่พ่อกับแม่ของคุณหนุ่มกลับไม่ได้กลิ่นหรือรู้สึกอะไรเลยคุณหนุ่มมองไปที่กล่องไม้ใบนั้นถึงแม้ว่าอาม่าจะหมดลมหายใจไปแล้วแต่แกก็ยังคงถือมันไว้อยู่จนพอลับตาคน
คุณหนุ่มก็แอบขโมยกล่องไม้ใบนั้นมาและตั้งใจว่าจะเอาไปทิ้งแต่เพราะงานศพของอาม่าค่อนข้างวุ่นวายเลยยังไม่ได้เอาไปทิ้งเสียทีจนงานศพของอาม่าผ่านพ้นไปถึงแม้คุณหนุ่มจะเชื่อคำพูดของอาตัวเองที่บอกเรื่องเกี่ยวกับกล่องใบนั้นแต่ก็ยังไม่กล้าไปถามอะไรมากคิดอย่างเดียวว่าอยากจะกำจัดกล่องไม้นี้ออกไปก่อนพ่อกับแม่เองก็ไม่ได้สงสัยอะไรเรื่องกล่องคงเป็นเพราะคนที่เห็นเรื่องราวทั้งหมดมีแต่คุณหนุ่มคนเดียวพอได้โอกาสหลังจากงานศพอาม่า1 วันคุณหนุ่มก็แอบออกจากบ้านไปในตอนกลางคืนที่ปิดไฟหมดแล้วเรียบร้อยเพราะตั้งใจจะเอากล่องประหลาดใบนี้ไปทิ้งคุณหนุ่มโยนมันทิ้งไปกับกองขยะแบบที่มั่นใจว่าจะไม่มีใครหาเจอแน่ๆแล้วรีบกลับมานอนต่อพอทิ้งไปแล้วก็รู้สึกโล่งอกและรู้ว่าคนที่บ้านจะไม่ต้องเจอเรื่องแปลกๆอะไรอีกแล้วแต่พอเช้าวันต่อมาขณะที่ตื่นขึ้นมาแปลงฟันแล้วเตรียมตัวจะกินข้าวคุณหนุ่มก็ดันเห็นกล่องไม้ใบเดิมแบบเดียวกันตั้งอยู่ที่โต๊ะกินข้าวคุณหนุ่มรีบถามพ่อกับแม่ว่ากล่องใบนี้มันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงแต่พ่อคุณหนุ่มตอบแค่ว่ามันก็อยู่ตรงนี้มาตลอดตั้งแต่ที่อาม่าเสียไปแล้วคุณหนุ่มมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้ฝันไปแน่ๆเพราะรองเท้าเสื้อที่สวมออกไปตอนที่เอากล่องไปทิ้งมันก็ยังอยู่ตอนนั้นคุณหนุ่มรู้สึกเหมือนจะเป็นบ้าเหมือนโดนกล่องไม้นี่หลอกหลอนไม่จบไม่สิ้นจนคล้อยหลังพ่อกับแม่ตอนที่ทั้งสองไม่อยู่ที่โต๊ะอาหารแล้วคุณหนุ่มจึงรีบหยิบกล่องไม้เพื่อจะเอามันไปทิ้งอีกแต่แม่ดันเข้ามาขวางเอาไว้และพูดเสียงเข้มกับคุณหนุ่มว่าห้ามยุ่งกับของอาม่าเด็ดขาดแม่ทำสีหน้าจริงจังแล้วกระชากกล่องใบนั้นกลับไปคุณหนุ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาจับใจเพราะท่าทีของแม่ในตอนนี้ไม่ต่างกับตอนที่คุณหนุ่มจะจับกล่องไม้ของอาม่าเมื่อวันนั้นเลยสุดท้ายแล้วคุณหนุ่มก็ไม่ได้ทำอะไรกับกล่องใบนั้นอีกเพราะโดนสั่งห้ามเด็ดขาดแถมแม่ของคุณหนุ่มก็ยังเก็บกล่องใบนั้นเอาไว้อีกคุณหนุ่มคอยสังเกตอาการของแม่ตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่บ้างหรือเปล่าเพราะเรื่องที่เกิดกับอาม่ามันทำให้คุณหนุ่มรู้สึกกลัวจริงๆพอคุณหนุ่มเข้ามหาวิทยาลัยก็สังเกตได้ว่าแม่เปลี่ยนไปมากตั้งแต่ที่ได้กล่องใบนั้นมาเป็นเวลา3 ปีเห็นจะได้แม่เริ่มป่วยบ่อยวันดีคืนดีก็พูดคุยกับกล่องบ้างก็หยิบเอาอะไรสักอย่างในนั้นออกมากินซึ่งคุณหนุ่มยังจำภาพตอนที่เห็นอาม่าหยิบซากแมลงแปลกๆในนั้นมากินได้ติดตาแม่หวงกล่องใบนั้นจนพ่อของคุณหนุ่มเองมาแอบระบายให้คุณหนุ่มฟังอยู่บ่อยๆคุณหนุ่มเลยตัดสินใจเด็ดขาดเป็นครั้งสุดท้ายและในวันที่จะย้ายไปอยู่หอพักมหาลัยคุณหนุ่มแอบย่องไปขโมยกล่องไม้ใบนั้นติดตัวมาด้วยแล้วล็อกแม่กุญแจถาวรพร้อมกับทำลายกุญแจที่จะไขเปิดกล่องใบนี้ทิ้งไปจนแน่ใจว่าจะไม่มีใครมาเปิดมันอีกรวมทั้งตัวคุณหนุ่มเองด้วยปัจจุบันนี้คุณแม่ของคุณหนุ่มหายดีแล้วแถมดูเหมือนจะจำเรื่องกล่องใบนั้นไม่ได้อีกส่วนกล่องก็ยังถูกเก็บเอาไว้ที่ห้องของคุณหนุ่มในตู้เสื้อผ้าส่วนลึกสุดที่คุณหนุ่มมักจะมาเปิดเช็คดูบ่อยๆคุณหนุ่มบอกว่าไม่กล้าทำลายหรือเอามันไปทิ้งเพราะกลัวว่ามันจะกลับมาหาแม่อีกเลยได้เก็บมันเอาไว้กับตัวแทนแม้ตอนที่มาเล่าเรื่องนี้คุณหนุ่มก็ยังเก็บกล่องไม้ของอาม่าเอาไว้ตลอดถึงจะกลัวกล่องใบนี้มากและไม่รู้ที่มาที่ไปของมันแต่คุณหนุ่มก็จะไม่ยอมให้ใครในครอบครัวเปิดมันอีกเป็นอันขาด